ก็เดี๋ยวผมทำชื่อตำบลแล้วก็จังหวัดไม่ได้ไม่ก็ไปหาแล้วเขาก็โทรมาช้าผมไม่อยากพูดโทรศัพท์ผมเลยปิดทิ้งเลยคือที่นั่นมันเป็นแห่งเดียวที่ผลิตมะนาวแล้วรสมะนาวไม่เหมือนเพื่อนแล้วพอไปตำเล่าเนี่ยรสมันก็ไม่เหมือนเพื่อนอีกไอ้ผู้ว่าที่มันเป็นผู้ว่าได้รับเรื่องเป็นผู้ว่ามาแกก็ไปเจอแค่เหล้าผู้ว่ามาตั้งโรงงานเอามะนาวมาผลิตเหล้านี่คือบ่อเกิดของคำว่าโอท็อปครั้งแรกของโลกตอนผมไปเยือนเนี่ยผู้ว่าอายุ80 กว่าแกก็มาต้อนรับแล้วแกก็เล่าอยู่ว่าแล้วไอเดียเนี่ยก็รัฐบาลก็กระจายทางญี่ปุ่นว่าใครมีสินค้าอะไรบ้างที่มีรสชาติหรือมีอัตลักษณ์ของตัวเองก็ว่าแปลสภาพเป็นสินค้าและประหยัดกำลังคนก็จะไปเมืองนั้นมันเจริญคนจะไปกินเหล้ากันเนี่ยพอคนไปเยอะมาก็เกิดพัฒนาการก็เกิดโรงแรมทั้งเป็นเมืองเลยทัวริสต์ก็ไปดูกันที่นี่แล้วประเทศไทยมีเยอะแยะเลยนะประเทศไทยเรามีเยอะแยะยกตัวอย่างมีอะไรบ้างเมื่อเช้าเนี่ยเขาพวกเขาข้าวหลามมาให้ผมกินข้าวหลามเขาเรียกว่าข้าวหลามชับลุกฮะข้าวหลามจับลุกไม่อย่างเดียวอยู่ที่อำเภอสะเดาตำบลพวนเสม็ดเพราะมันมีใบไม้ชนิดหนึ่งที่ห่อข้าวเหนียวแล้วเอาข้าวเหนียวเนี่ยใส่ลงไปในกระบอกไม้ไผ่แล้วก็เอาก้านของใบไม้เนี่ยโผล่ไว้ข้างนอกแล้วก็ไปนึ่งพอนึ่งเสร็จแล้วก็ชักมันขึ้นมามันก็หลุดออกมาทั้งดวงดังปุ๊บเลยเรียกว่าจับไอ้เนี่ยถ้าประชาชนเนี่ยคนมาตรงกลางเขาก็อยากกินเพราะมันไม่มีที่อื่นแล้วใบไม้มันทำให้ข้าวหลามหอมนี่ผมให้เขาไปเอากระแดงมาสัก10 กระแดงนะปลายเดือนนี้ลงไปที่กรุงเทพแล้วจะไปปลูกดูว่ามันขึ้นได้ก่อนแล้วเราต้องประชาสัมพันธ์ว่าคนอยากกินนะต้องมากินเหมือนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาห้ามมีตลาดกลางนะใครอยากกินเหล้าเยอะนี่ต้องไปกินที่นั่นไอ้ของเราเนี่ยกระทรวงมหาดไทยไม่เข้าใจเอาไปรวมกันไม่ดีที่ศูนย์ศิริกิติ์หรือที่เมืองทองหมดเลยมันเลยทำให้คนไม่เดินทางไปบริโภคไม่กระจายรายได้มันจะเกิดปัญหาเรื่องกระจายรายได้เพราะเราทำไม่เป็นเพราะเขาห้ามรวมอยากกินเหล้านี่กินเข้าไปจะได้กินก็ไปนั่นก็ไม่เอามาขายไข่ในญี่ปุ่นที่เขาต้มในโคลนที่เกิดจากนั่นเนี่ยออกมาเป็นดำๆเนี่ยไม่มีขายในตลาดผมต้องนั่งรถไปทำงานเพื่อจะไปกินมันสักลูกแล้วมันเขียนตำนานว่าคนแก่ใกล้จะตายแล้วไอ้ลูกมันก็มาหาสมุนไพรมันเจอฤาษีบอกว่ามึงเอาไข่ต้มแล้วไม่พ่อมึงกินมันไม่ตายแล้วพ่อไม่ตายอายุร้อยกว่าไม่ตายมันโกหกผมรู้มันโกหกแต่เราก็เชื่อมันเราก็ลงไปกินเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์คนชอบกินก็ไปกินก็ได้หน้าตาดูฉลาดดีแต่โง่ตัวคนมันสร้างสตอรี่ได้เนี่ยของคนนี้นะครับเนี่ยก็มันก็ข้อที่4ก็คือว่าเขาจะคัดเลือกคนมา60 คนมาฝึกเพื่อให้เป็นที่ปรึกษาด้านอินเทอร์เน็ตใน SME และข้อที่5ก็คือว่าเขาจะจัดสัมมนาบ่อยๆเพื่อรู้วิธีใช้ไอ้3 ตัวเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตออฟทิ้งใช้โรบอทแล้วก็ใช้ไอ้คลาวด์อินเทอร์เน็ตไหนเขาจะอบรมกันบ่อยๆนะครับก่อนที่เขาเตรียมมาส่วนในขั้นมหาภาคแมคโครมาหมดเวลาแล้วนะครับคือผมมาบอกว่าเอาสั้นๆคือว่าอุตสาหกรรมที่เกิดใหม่เนี่ยนะเขาอยากให้มันเกิดอยู่ในบริเวณนี้นะครับเขาเรียกว่าเกิดอยู่ในบริเวณ EEC นะครับ EEC Eastern Economic Corridor คืออะไรครับคือฉะเชิงเทราชลบุรีระยองบริเวณนี้ของเขาจะพัฒนาถนน4 เลน 8 เลนทางด่วนรถไฟเร็วอะไรตรงนี้เขาจะน้ำประปาแล้วจะพัฒนาไปตรงนี้เขาลงทุนเตรียมไว้ทั้งหมด 1.796 ทริลเลียนบาท
ท่าไหร่ทริลเลียนเท่าไหร่เขียนเลข1 9แล้วก็ศูนย์อีก18 ตัวใส่เข้าไปนั่น1ทริลเลียนเลข1แล้วก็ศูนย์อีก18 ตัวเรียกว่า1ทริลเลียนนี่เตรียมมาทั้งหมดนะ 1.796 ทริลเลียนเฉพาะปี2517เนี่ยจะใช้895.8 บิลเลียนล้านเพื่อพัฒนาอินฟราสตรัคเจอร์ทั้งหมดนี้ของประเทศเพื่อต้อนรับอุตสาหกรรม 4.0 นะไอ้ที่ผมพูดไม่ใช่ว่าพัฒนาเฉพาะไอ้อีสเทิร์นซีบอร์ดพวกนี้นะมันมาทั้งประเทศก็มีทั้งแมสทรานสิตกรุงเทพรอบๆปริมณฑลเอ็กซ์เพรสเวย์ทางด่วนมีวอเตอร์ทรานสปอร์ตทั่วประเทศมีแอร์ทรานสปอร์ตทั่วประเทศจะปรับปรุงใหม่หมดเพื่อต้อนรับอินดัสทรี 4.0 นะครับนี่คือเรื่องทั้งหมดเขาเตรียมการกันแล้วก็เริ่มทำกันแล้วนะครับแล้วก็มีการแก้กฎหมายส่งเสริมการลงทุนเพื่อจะส่งเสริมให้ต่างประเทศมาลงทุนเปิดเฮดควอเตอร์ที่จะไปทำธุรกิจในอาเซียนประเทศไทยโลเคชั่นดีสุดเป็นศูนย์กลางติดต่ออาเซียนกับจีนเป็นใหญ่สะดวกมากเพราะเราก็ต้องการให้นักลงทุนจะไปลงทุนในประเทศจีนในอาเซียนในประเทศทั้งหมดเนี่ยมาเปิดเฮดควอเตอร์ในประเทศเราโดยเรายกเว้นภาษีลดภาษีอะไรมากมายไกลกองแล้วก็ปรุงมันหมดแล้วมีรายละเอียดหมดมันไม่อยากพูดมันไม่มีเวลาแล้วทีนี้มาถึงจุดสำคัญว่าเราในฐานะเราไม่ใช่เราให้ดูอะไรอัตยาหมอนทองอะไรชื่ออะไรนะตัวรอดีภาคในช่อง16ที่เด่นตัวรอที่ชัดเจนคนไทยเยอะพูดตัวรอก็ฉันรักเธอฉันรักเธอพ่อมายิงกันทีนี้อะไรล่ะพวกเราต้องเตรียมตัวยังไงเพื่อเข้าสู่ 4.0 จะเป็นนักเศรษฐศาสตร์ได้กลับเรียนแล้วรายงานที่ขาดแคลนนั่นคือรายงานการผลิตพวกจะใช้เทคโนโลยีทั้งหลายเนี่ยนะครับเรื่องจักรเครื่องมือต่างๆเนี่ยซึ่งส่วนนั้นนักเศรษฐศาสตร์ทำไม่ได้หรอกใช่ไหมเพราะเราไม่ได้เรียนเพื่อทำเรื่องจักรแต่เราเรียนอะไรนักเศรษฐศาสตร์เป็นคนรู้ตรรกะหรือลอจิกรู้เหตุรู้ผลในเรื่องต่างๆเรารู้ว่าเซฟวิ่งควรจะเป็นเท่าไหร่อินเวสท์เมนต์ควรจะเป็นเท่าไหร่เซฟมากไปก็ไม่ดีอินเวสท์เมนต์มากไม่ดีจะต้องมีจุดอะไร optimality คือความพอดีเรียน expert box หรือยังเรียนหรือยังนั่นคือการบอก optimality เป็นเฟรมเวิร์กของคำว่า optimality ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปก็พอดีหมดทุกอย่างทั้งการใช้ปัจจัยการผลิตทั้งจำนวนการผลิตทุกอย่างพอดีหมดไม่มีอะไรเสียทุกอย่างฟูลดำเนินคนที่รู้เรื่องอย่างนี้รู้ตรรกะรู้ความพอดีรู้ตรรกะรู้ความพอดีนี่รู้แค่สองอย่างนี้เป็นอะไรก็ได้โรงงานทุกโรงงานต้องการคนอย่างนี้เพื่อไปคุมเป็นหัวหน้าแผนกอยู่ได้เพราะว่ารู้ความพอดีรู้ว่าอะไรที่เสียหายที่เป็นเวสมันทำให้ต้นทุนสูงขึ้นเราก็สกัดเสียอะไรที่ทำให้ประสิทธิภาพดีขึ้นเพื่อเพิ่มผลผลิตโดยควบคุมปัจจัยการผลิตต่างๆเต้าเรืองแต่ผลผลิตได้มากขึ้นคือว่าเราสามารถจะสร้างโกรธให้กับโรงงานได้คนที่รู้ดีและประเมินเหตุผลพวกนี้ได้คือนักเศรษฐศาสตร์รู้จักความพอดีรู้จักที่จะเอาปัจจัยต่างๆมารวมกันทำงานเพราะฉะนั้นนักเศรษฐศาสตร์ทำงานได้หมดในบริษัททุกบริษัทในธนาคารทุกธนาคารในบริษัทการเงินทุกบริษัทการเงินเป็นรัฐมนตรีก็ได้เป็นรองนายกก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้จำเป็นต้องเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยไม่ใช่ผมแต่ว่าเศรษฐกิจเรามันแย่ถ้าเผื่อคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีไม่เข้าใจเรื่องตรรกะเรื่องปัจจัยพื้นฐานทฤษฎีเศรษฐศาสตร์มันมองโลกไม่เห็นผมเคยอภิปรายในสภาคนจะบริหารเศรษฐกิจได้เหมือนนกเขาบินขึ้นไปข้างบน
แล้วตีปีกลอยอยู่แล้วมองมาเห็นความสัมพันธ์เชื่อมกันหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างตามอุตสาหกรรมทั้ง3ประเภททั้ง primary secondary tertiary มันโยงกันยังไงทุกตรงไหนน้ำตาอยู่กันมองเห็นหมดคนที่เรียนศึกษาจะมองเห็นแก้ถูกถ้าเรียนสาขาอื่นแล้วไปบริหารเศรษฐกิจมองไม่เห็นหรอกเชื่อผมเลยมองไม่เห็นเรียกว่าไม่มีคาริสมาพอที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจผมเคยด่าในสภาขอบคุณไม่มีคาริสมาที่มาเป็นรัฐมนตรีกลางจงเปลี่ยนสิ่งดีๆเพราะคุณไม่ได้เรียนเศรษฐศาสตร์เป็นรัฐมนตรีว่าการคลังไม่ได้คุณบินเลยคุณมองเห็นเปลี่ยนเป็นสนิทนายกนะก็ไปตั้งนายกไปก็สบายที่ตั้งไม่ถูกนายกเขาก็ปรับให้ผมหลังแต่ผมด่าคนไหนคนนั้นโดนทั้งหมดนะเพราะมันที่กลัวผมด่าคนไหนจะต้องถูกผลักออกก็มันเขียนเหตุผลผมไม่ได้แล้วคนเขาก็เชื่อผมด้วยแล้วผมพูดเพราะผมมีเหตุผลในการพูดจึงเป็นรายการที่น่ากลัวมากก็อาจจะมีอันตรายเหมือนกันประโยคสุดท้ายจะฝากว่าพวกเรานักเศรษฐศาสตร์จะลูกๆเรียนจบไปเป็นนักเศรษฐศาสตร์นะสิ่งที่ลูกขาดไม่ได้มี2 อย่างถ้าขาดอยู่ทางอาจารย์ต้องเตรียมไว้เรื่องนี้ 1. ภาษาอังกฤษจำเป็นมากเมื่อไปทำงานที่ไหนองค์กรระหว่างประเทศก็ตามบริษัทผลิตบริษัทมันดีอินเตอร์เนชั่นแนลหรือบริษัทที่ผลิตอยู่ในประเทศไทยอุตสาหกรรมต่างๆมันยังต้องการนักเศรษฐศาสตร์เพื่อทำวิจัยนี่เพื่อควบคุมการใช้วัตถุดิบอะไรที่มี optimality แปลว่าพอดีไม่มากไม่น้อยเขาจะต้องการพวกเราแต่ว่าความรู้ที่เราต้องเรียนเพิ่มเติมก็คือต้องรู้ภาษาอังกฤษความรู้เนี่ยมันและการคนเน็กกับต่างชาติเขาใช้ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเราจะออเดร์ไม่ได้นะครับจะออเดร์ไม่ได้เลยภาษาอังกฤษผมถึงบอกอาจารย์อย่างนี้ว่าผมอยากให้มีคอร์สที่สอนภาษาอังกฤษเช่นป.อยู่ปี 4แล้วเนี่ยควรจะมี1 คอร์สที่สอนเศรษฐศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษโดยเอาหลักเศรษฐศาสตร์พื้นฐานปี 1 ปี 2มาสอนเด็กปี 4แต่สอนเป็นภาษาอังกฤษคนไทยที่สอนภาษาอังกฤษได้จะผมเนี่ยผมสอนได้แล้วเพราะตอนอยู่ธรรมศาสตร์ผมก็สอน MA โปรแกรมเป็นภาษาอังกฤษก่อนที่ผมจะออกไปเรียนนักเศรษฐศาสตร์ไทยมีเยอะแยะธนาคารชาติมีเยอะแยะเลยภาษาอังกฤษเก่งกับฝรั่งอีกมั้งเรามีเยอะแยะเลยครับเปิดให้ชินกับการใช้ภาษา This is demand, this is supply, this is equilibrium หรือ consumer อะไรก็ว่าไปคอนโดมินิกโปรดักต์อะไรพูดเป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษแล้วผ่านแล้วตั้งข้อสอบเป็นภาษาอังกฤษแล้วต้องตอบเป็นภาษาอังกฤษสักวิชาจะเป็นประโยชน์มากในการออกไปทำงานชั่วโมงเอาใครสอบตกมันจะต้องไม่มีการสอบมีแต่สอบไม่ผ่านคนที่สอบไม่ผ่านให้ไปเขียนคำตอบมาใหม่ส่งเป็นเทอมเพื่อจะได้ไปเรียนนั่งเปิดดิกชันนารีเขียนดูเทปดูเกรมมาดูอะไรแล้วเขียนออกมาจะได้ผมสอนโรงเรียนผู้กำกับสลามบุญนาเป็นสอบผมสอนเศรษฐศาสตร์อาชญากรรม2 ปีผมสอนที่นั่นก็พลตำรวจเอกมันใจปันผมชื่อเชิญผมไปสอนที่โรงเรียนสำราญคนที่ไม่อยากผ่านวิชาผมเป็นผู้กำกับไม่ได้ผมก็เลยบอกว่าไม่มีการสอบตกเพราะผมอยากลูกศิษย์ผมทุกคนได้เป็นผู้กำกับแต่จะมีคนสอบไม่ผ่านแน่นอนเขาเป็นสอบไม่ผ่านผมให้ทำเดิมเปเปอร์ไปอ่านตำราที่แอดไซน์ไว้แล้วคุณไปเขียนมาหัวข้อว่านี้ตอบออกมามีจำนวน30 หน้าเขียนให้ครบให้ส่งไปในวันนั้นส่งมาส่งถึงที่บ้านส่งได้บ้านผมก็ให้ผ่านเขาถึงได้เป็นนายคุณเป็นอะไรกันแต่ทุกคนต้องผ่านและจะต้องเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองเรียนเปิดเลยครับเปิดสักคอร์สหนึ่งให้เรียนภาษาอังกฤษเอาตัวอย่างที่ผมมีเวลาไหมผมจบป .4 มาเนี่ยผมเรียนผมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้คำหนึ่ง
ดร.ป่วยเป็นคณะบดีเป็นผู้ว่าการธนาคารชาติรับเชิญเป็นคณะบดีท่านก็ให้สอบแข่งขันกันรับอาจารย์ผู้ช่วย10 คนวันนี้ผมเรียนดีรถ32 คนผมสอบคะแนนเฉลี่ยทั้ง4 ปีและที่2แพ้ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อวิไลวรรณยอมแพ้เพราะมันสวยเขาไปสอบแข่งขันกันผมก็ติด1 ใน 10ก็ติด1 ใน 10ร็อกกี้เฟลเลอร์เขาจะให้ทุกคนไปทำปริญญาโทไปเองแต่ทุกคนไม่มีใครไปได้เพราะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ขอข้าวกินก็ไม่ได้จึงต้องจ้างอาจารย์เอมาสอนอยู่6 เดือนอาจารย์เอสอนพวกผมสอนว่าไงมันเริ่มตั้งแต่ต้องออกเสียงร้องกันนะปีแอลเนี่ยแอลแล้วก็ยืดปากแอลแล้วจึงเริ่มให้หัดพูดเป็นประโยชน์6 เดือนหลังคณะ6 เดือนหลังเพราะที่เป็นเรื่องวอร์เรชั่นที่สำนักงานใหญ่อยู่ในนิวยอร์กก็ส่งโปรเฟสเซอร์มา4 คนให้มาเลคเชอร์เป็นภาษาสอนเศรษฐศาสตร์เป็นภาษาโยกเดือนจนฟังพอรู้เรื่องพอตั้งใจถึงให้คุณไปทำปริญญาโทกันเองพวกเราต้องทำกันอาจารย์ลูกศิษย์จะได้มีงานดีๆทำไม่นั้นจะไปตกภาษาอังกฤษเดี๋ยวนี้สอบการทำงานต้องเช็คความสามารถภาษาอังกฤษและอันที่ 2ต้องรู้เรื่องอินเทอร์เน็ตถ้าต้องการในชีวิตก้าวหน้าต้องรู้2 อย่างครับภาษาอังกฤษกับอินเทอร์เน็ตถ้ายังอ่อนอยู่กันเพิ่มเขามีสอนเยอะแยะแต่อย่ามาสอนกับผมนะอย่ามาเรียนกับผมเพราะผมก็เรียนจากรูปผมเรียนจากรูปเพราะสมัยผมเรียนไปตัวเองมันนี่คอมพิวเตอร์ไล่บางแล้วครึ่ง4 ห้องมันไม่มีคอมพิวเตอร์แบบนี้แต่ว่าลูกๆเรียนอินเทอร์เน็ตก็รู้เรื่องอินเทอร์เน็ตก็สอนพ่อก็เลยใช้เป็นพูดได้เรียนจากลูกก็ใช้ตังไปเยอะแล้วก็พอคืนนั่นโอเคครับผมก็คงจะจบเพียงแค่นี้แหละครับใครมีคำถามบ้างเชิญครับก็จบแล้วสำหรับการบรรยายนะครับก็ขอให้น้องๆปีหน้าได้มีความโชคดีได้เรียนทั่วหน้านะที่ก็ร้อยกว่าไปแล้วนะตอนนี้นะครับก็ถึงช่วงถามคำถามนะครับเดี๋ยวจะมีพี่ๆนะครับสตาฟนะครับคอยถึงให้นะครับสำหรับผู้ที่มีคำถามนะครับสามารถถามได้เลยนะครับตอนนี้ก็เปิดโอกาสแล้วครับใครคำถามก็ยกมือครับเดี๋ยวจะถามอยู่ใกล้ๆเห็นไหมเอ่ยอาจารย์ก็สามารถถามได้นะครับถามได้นะครับเดี๋ยวนึกว่าตอบได้นะเชิญแค่ถามเชิญเลยครับไม่ต้องมีวิชาการตรงนี้ย่อม two way direction ท่านนะครับด้านหลังเผื่อมีอะไรไม่เคลียร์ได้ต้องใจค่ะสวัสดีอาจารย์นะคะค่ะเป็นนักศึกษาปริญญาเอกของการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะต้องขอบคุณมากที่วันนี้ได้มีโอกาสเข้ามาในมีโอกาสมาร่วมฟังในวันนี้นะคะจากที่อาจารย์ได้พูดถึงเรื่อง EEC เมื่อกี้เนี่ยนะคะก็คือธุรกิจทั้ง10เซกเตอร์เนี่ยเราจะเน้นไปที่ภาคธุรกิจ10 อย่างซึ่งมันเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างใหญ่แต่ถ้าเมื่อเทียบสัดส่วนกับSME ที่อาจารย์บอกเมื่อกี้เนี่ยค่ะแล้วเราไปพัฒนา SME เนี่ยค่อนข้างน้อยมากในตัวของหนูเองเนี่ยมองว่า SME เนี่ยเป็นการเชื่อมโยงธุรกิจขนาดใหญ่เข้าด้วยกันตรงนี้อาจารย์มีประเด็นที่จะอธิบายยังไงบ้างคะในการส่งเสริม SME อะค่ะผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับคือเมื่อกี้บอกว่ามันอุตสาหกรรมที่เป็นโรงงานและได้รับอนุญาตให้เป็นโรงงานโดยโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมันมี100,000 กว่า รายแปลว่าถ้ารวม SME ด้วยเป็นล้านเลยครับ SME เนี่ยเยอะมากแล้ว SME เนี่ย labor force จะอยู่ใน SME เนี่ยมากกว่าที่อยู่ในอุตสาหกรรมใหญ่ๆ SME คน2 คน 3 คนเนี่ยมันมีเป็นล้านธุรกิจเยอะมากเพราะการส่งเสริม SME จริงๆเป็นปัญหาผมเห็นด้วยว่าที่ผมเอามาให้ฟังเนี่ยจะเห็นว่าเป้าหมายที่จะน้อยมากจะเอาว่านักศึกษาที่จบทำเว็บไซต์ได้500 คนมาฝึกเพื่อไปเปิดธุรกิจ500อันนี้ก็เรียกว่าเอาคุณภาพมาแต่ว่าที่ส่งเสริมเพื่อจะให้ SME ต่างๆมาใช้ AP ในการผลิตและในการสั่งในการซื้อขายเนี่ยตั้งเป้าไว้ในการผลิตตั้งเป้าไว้1,000 รายแต่ในการขายในการซื้อขายไม่ระบุตัวเลขผมว่าน้อยไปผมก็
ครับผมเห็นด้วยและผมก็จะไปพูดกับอธิบดีหรือปลัดกระทรวงอะไรคนนี้ลูกน้องเก่านะบอกว่าคุณสั่งให้เพิ่มไม่ทำคุณมีเรื่องกับผมเห็นด้วยครับดีไหมครับดีครับตัดพุ่งคำถามนะครับยกมือเลยนะครับถามนะครับน้องๆมีโอกาสดีนะเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะครับในการทำข่าวนั่นมีใครอยู่ปี 1 ปี 2มายกมือปี 1 ปี 2มีปัญหาไม่รู้เข้าใจป่ะที่ปู่พูดเนี่ยท่านจะปู่พูดเนี่ยท่านจะไม่รู้เข้าใจนะปี 3 ปี 4เนี่ยผมไม่ค่อยเป็นห่วงผมว่าเข้าใจแต่ว่าปี 1 ปี 2พอเข้าใจไม่รู้โอเคมีปัญหาอะไรจะถามไหมจะถามจะลึกไปเองนะจะถามอะไรก็ได้เข้าใจหน่อยเราเป็นรุ่นน้องโอเคนะถ้ามีปัญหาถามจากนี้นะไอ้ครูบรู้วิชาไอ้ภรรยาไม่ได้ทำไปกินหรอกต้องขอเมียทุกวันเมียคนหยิบเงินไม่ทราบว่ามีผู้ใดมีคำถามไหมครับสามารถพูดได้ครับเชิญเลยครับคุณทองภูมิครับมีคำถามเรื่องแรงงานนิดหน่อยครับคือส่วนใหญ่เนี่ยแรงงานในประเทศไทยจะเป็นแรงงานยังเป็น 1.0 อยู่ประมาณ 40-50% แล้วก็ 2.0 ประมาณ 30%แล้วก็ 3.0 ก็ประมาณ 20%ส่วนที่เหลือเนี่ยที่เป็น 4.0 จริงเนี่ยอาจจะยังไม่ถึง 10% ด้วยซ้ำก็เลยอยากถามว่ามันที่เป็นรูปธรรมว่ามันเหมือนกับว่าพูดยังไงดีเหมือนกับว่าระบบการศึกษาเนี่ยมันยังเหมือนกับว่ายังค่อยเป็นค่อยไปอยู่ครับเหมือนกับมันอาจจะต้องมีอะไรที่ impact สูงหรือเปล่าที่จะมาเปลี่ยนแปลงรายงานส่วนใหญ่ของประเทศให้กลายเป็น 4.0 ได้เพราะว่าถ้ารายงานไม่เป็น 4.0 เนี่ยที่พูดมาทั้งหมดนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถึงแม้ว่าจะมีอย่างอื่น 4.0 ปุ๊บแต่ถ้ารายงานไม่ 4.0 มันก็จะใช้อย่างอื่น 4.0 ไม่ได้ก็เลยอยากลองทราบความรู้สึกครับผมไม่ได้พูดในส่วนนี้แต่ผมเขียนเอาไว้นะคือว่ารัฐบาลเนี่ยต้องไปปรับปรุงระบบการศึกษาถ้าอยากเห็นว่า 4.0 เกิดขึ้นจริงๆจะใช้ระบบการศึกษาที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ไม่ได้เลยภาษาอังกฤษเด็กก็ไม่ได้แต่บางเองภาษาไทยจบป .4 โบกยังอ่านไม่ออกแต่ว่างบประมาณที่จ่ายกระทรวงศึกษาที่สูงที่สุดในบรรดางบประมาณกระทรวงไม่ได้ครูก็จำนวนมากที่สุดแต่ปัญหาของเราคือเป็นอย่างนี้นะครับเวลาสอบเอนทรานซ์เนี่ยเด็กเก่งๆท็อปกรีดเนี่ยจะเข้ามาอะไรนี่พวกคุณรู้จักเนี่ยนะครับจุฬาธรรมศาสตร์เกษตรมหิดลอะไรเนี่ยคนเก่งๆสอบเข้าได้หมดที่เหลือก็ไม่มีตังก็ไปเรียนมาอะไรซับชั้นไปเรียนมาอะไรภาคเอกชนที่มาอะไรดีๆอะไรรังสิตแพงหน่อยแต่มีมาอะไรดีที่ไปไหนไม่ได้แล้วไปเรียนอะไรส่วนหนึ่งก็ไปเรียนรามอีกส่วนหนึ่งก็ไปเรียนราชภัฏเป็นครูคนที่เรียนราชภัฏคือคนที่สู้ใครก็ไม่ได้แล้วมันจะตรงกันข้ามกับประเทศฟินแลนด์นี่ประเทศฟินแลนด์กับประเทศเยอรมันเงินเดือนครูเนี่ยเขาจ้างการเงินเดือนของผู้พิพากษาเป็นสองกลุ่มที่เงินเดือนสูงที่สุดของข้าราชการในประเทศเยอรมันก็คือผู้พิพากษากับครูประชาบาลนี่แหละผมเป็นประธานปรับปรุงเงินเดือนข้าราชการผมคือต้องไปศึกษาเพราะฉะนั้นเอาแค่นี้ฟินแลนด์ก็เหมือนกันเดือนสูงมากกว่าครูคนจะเป็นสมัครครูได้แย่งกันเป็นสมัครครูแล้วเขาจะสกรีนเอาท็อปครีมเลยมาเป็นครูแล้วก็เดินสูงมากว่าระบบการศึกษาฟินแลนด์จึงเป็นมาตรฐานที่เขาอยากกันทั้งโลกเคยเชิญผู้เชี่ยวชาญมาเลคเชอร์ที่ทัพประชาธิปัตย์คุณทำยังไงเขาก็เล่าให้ฟังแล้วก็ถ้าให้เล่าให้ฟังว่าฟินแลนด์ทำไงต้องอีก2 ชั่วโมงเอาว่าผมเองด้วยว่าการต้องมีการปฏิรูปการศึกษาเป็นการใหญ่เรามีแต่แก้ปัญหาครูเป็นหนี้
แก้ปัญหาเงี้ยสนใจเรื่องพวกนี้ก็ได้เสียไปด้วยไงอาจจะครูแต่ว่าเด็กมันจะเก่งหรือไม่เก่งนะมันไม่ได้เพราะเด็กมันโหวตไม่ได้ไงมันก็เลยเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยเลยไม่เข้าใจว่าระบอบประชาธิปไตยมันจะเป็นประโยชน์จริงหรือไม่จำสงสัยนะโดยเฉพาะไปอ่านหนังสือของเนอร์เซ่ซึ่งเป็นศาสตราจารย์กฎหมายของมหาวิทยาลัยชิคาโกและไปอ่านหนังสือของโปรเฟสเซอร์ฮาร์วาร์ดคือชูปิเตอร์เป็นศาสตราจารย์ทางกฎหมายของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดตำราสองเล่มนี้ตรงกันว่าเขาเห็นว่าระบอบประชาธิปไตยที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยแก้ปัญหาของสังคมเนี่ยแก้ปัญหาของประเทศไม่ได้มันล้าสมัยมันหมดสมัยเขาได้เสนอระบบอื่นถ้าจะฟังก็ต้องอีก2 ชั่วโมงเขามีเสนอระบบขึ้นมาน่าสนใจมากโดยผมดูแล้วก็เอาระบบของประเทศจีนเนี่ยมาเบรนกับระบบมันแล้วกลายเป็นระบบใหม่และประชาชนจะได้ประโยชน์จากระบบอย่างนี้มากกว่าในปัจจุบันเสียงส่วนใหญ่ก็ได้อำนาจขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นอะไรไทเรนีออฟมาจอริตี้2 โพสต์ที่เรียกไทเรนีออฟมาจอริตี้ประเด็จการทรราชของเสียงส่วนใหญ่กูจะทำอะไรก็ได้เพราะกูมีเสียงส่วนใหญ่มันถึงเกิดกองปปสพอมาจอกกฎหมายวิเลยต้นสักครับผมนึงต้องไปพูดเสียงสู้มันแต่เวทีนี้ไม่ใช่เวทีการเมืองพอพูดแล้วเดี๋ยวขึ้นไม่ได้มันไม่ได้หรอกแบบดูดิทำเป็นประธานดีไทเรนีมันออกในบ้านมันจะสร้างความโลภด้วยไม่ต้องฟังใครแล้วมันไม่ได้หรอกประชาชนเลยผมยังสงสัยเนี่ยรัฐธรรมนูญไทยจะเข่งขึ้นมานึกว่าจะแก้ปัญหาความขัดแย้งแก้ไม่ได้อะไรเลือกตั้งอะไรก็ตีกันดีถ้าระบบมันเป็นอย่างนี้ก็เดี๋ยวนี้มันก็ดองมาเจอกันดองแต่มันไม่มีธรรมะทุกคนไม่มีธรรมะไม่มีการให้อภัยไม่มีศีลธรรมมีแต่ความโลภมีแต่มานะอยากใหญ่กว่าอยากชนะเขามานะเนี่ยไม่ใช่แปลว่าอยากกันแข่งนะในธรรมะพระเจ้าแปลว่าอยากใหญ่กว่าอยากเอาชนะกว่าแปลว่ามานะโลภคืออยากได้นู่นอยากได้นี่ไม่สิ้นสุดมานะคือคุณอยากใหญ่ของมึงถ้า2 ตัวนี้ไม่แก้ปัญหาไม่ลด2 ตัวนี้ได้ความขัดแย้งต้องเกิดขึ้นเสมอเพราะคนไม่มีธรรมะอยากรู้รายละเอียดไปอ่านตำราเล่ม 1ดีมากเล่มนี้ชื่อว่าเป็นภาษาไทยก็คุณอ่านออกนะชื่อมารยาททางการเมืองกับหมายรัฐธรรมนูญเขียนโดยคนเก่งมากเลยนะเขียนโดยดร.ไตรรงค์ สุวรรณคีรีนี่ขายที่ดีเอสนี่ขายโบราณอะไรนั่นเหมือนกันผมขายลิขสิทธิ์ได้กับมาบอกโพสต์ไปเขาให้ผม20 เล่มผมก็แจกไปหมดแล้วผมเองเดี๋ยวนี้บางคนมาขอผมก็ต้องซื้อไม่ใช่20 เล่มผมไปเรียนมาจากฮาร์วาร์ดปีแล้วกลับมาเขียนหมดเงินประมาณ2 ล้านแล้วกลับมาเขียนมาให้การเขียนผม150,000ลิขสิทธิ์แล้วผมก็ไปถามว่าไปตามมาแล้วผมไม่เอาแล้วก็ขายเข้าไปก็วางขาย B2S CS อีกร้านนึงแต่ว่าต้องรีบไปซื้อเพราะมันจะหมดเลยเราคนเขียนดังไงนอกจากดังแล้วหน้าตาดีกว่าที่ครูอยู่โอเคครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่กรุณาให้ความสนใจขอบคุณที่เชิญนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขเลยถ้าปิดท้ายรูปเดี๋ยวนะคือว่าขอบคุณมากที่มาเลยเห็นว่าผมลำบากผมตกงานผมยึดอำนาจไปไม่มีรายได้อดอยากเองขอเมียช้า